สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับมาแก้สงสัยให้แล้วนะจะมีเท่าที่ดูไม่มีใครทายถูกนะฮะเราไม่ได้จะมาเทียบมันกับอะไรแต่เราจะมาเทียบกับก้อนที่เห็นนั่นแหละนะฮะตั้งที่เห็นนั่นก็คือตอนแรก5 คู่นะก็ลืมไปคู่หนึ่งรวมเป็น6 คู่นะครับอืมรองเท้า6 คู่นี้เหมือนกันยังไงนะก็คือไซส์29.0 cm นะแล้วก็45 11 US นะน้ำหนัก270บวกทั้งหมดเป็นทั้งซุปเปอร์ชูนะฮะ4 คู่นี้เป็นซุปเปอร์ชูอันนี้มันเกินซุปเปอร์ชูเพราะว่าความหนามันมากกว่านะครับก็บางคนเรียกเป็นไฮเปอร์ชูโน่นนี่นั่นนะฮะแต่จริงๆมันก็คือซุปเปอร์ชูนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าแข่งไม่ได้นะเพราะว่าความสูงเกินที่เอามาเทียบกันก็คือรองเท้าน้ำหนักเยอะๆซุปเปอร์ชูน้ำหนักเยอะๆแบบนี้มันเอาไว้ทำอะไรแล้วมันวิ่งแล้วเป็นยังไงน้ำหนักมีผลไหมนะผมไม่ได้เป็นคนวิ่งเยอะมากนะครับไม่ได้วิ่งยาวเกินกว่า15หรือ20นะผมวิ่งมากที่สุดก็คือฮาล์ฟ21กิโลเศษๆนะฮะแต่รองเท้าพวกนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยเอามาวิ่งถึงฮาล์ฟสักคู่นะฮะวิ่งอยู่ประมาณ10ถึง10นิดๆนะครับก็พอจะเล่าได้ในมุมของคนที่วิ่งประมาณ10กว่ากิโลนะครับผมวิ่งไม่ได้เน้นถ้วยไม่ได้เน้นอะไรทั้งสิ้นนะฮะเอาความสนุกอยากลองอยากรู้เป็นที่ตั้งอย่างเดียวนะครับกับรองเท้าพวกนี้นะฮะเริ่มต้นก็น่าจะเป็นอันนี้ก่อนนะเพราะว่าไม่มีอะไรมากมายพูดสั้นๆเป็นรองเท้าอันนี้ผมยอมรับนะว่าผมยังชอบรองเท้าคู่นี้มากที่สุดด่าจังแต่ทำไมถึงบอกว่าชอบที่สุดผมชอบทรงที่มันประหลาดมากที่สุดนะประหลาดไม่เหมือนใครมากที่สุดมีความสวยนะสวยล้ำๆแปลกตานะเทียบกับอัลฟา3เนี่ยเอาจริงๆแล้วผมชอบทรงของรุ่นนี้มากกว่าซะด้วยซ้ำนะเป็นข้อเสียใจอย่างหนึ่งที่ฟิตติ้งมันค่อนข้างจะใส่ลำบากนะครับกับคู่นี้นะในการวิ่งคู่นี้วิ่งไปเกือบร้อยแล้ววิ่งสนุกนะครับแต่ผมวิ่งนาทีละ5-6กิโลเท่านั้นแล้วก็โดนอินโซกัดตรงนี้นะฮะกัดหนักซะด้วยนะครับกัดจนเท้าพองทุกรอบที่ไม่เกิน6กิโลนะฮะพองขึ้นมาใต้ฝ่าเท้าบริเวณตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะอินโซมันเลี้ยวขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วเท้าตรงนี้ก็เลี้ยวเยอะด้วยแล้วก็เสียดสีตลอดเวลาไม่ว่าจะรัดแน่นแค่ไหนหลวมแค่ไหนใส่ถุงเท้าเจ๋งสุดๆแค่ไหนยังไงนะหนาบางทุกอย่างลองหมดแล้วผมก็ไม่รอดกับคู่นี้นะครับ100 กิโลแล้วนะฮะสีอื่นผมก็ไม่อยากจะลองละด้วยอย่างแรกเนี่ยคือถ้าคู่นี้ถ้าพูดกันจริงๆคือมันผิดสไตล์ไนกี้ไปนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักเยอะนะฮะอัลฟา1 250ไอ้นี่ซัดไปเกือบ280 275 กรัมนะครับวิ่งสนุกนะก็ไหลๆเป็นรองเท้าที่ไหลดีแล้วก็ด้านหน้าก็นุ่มแล้วพอ100 กิโลเนี่ยมันก็นุ่มกำลังได้ที่วิ่งกำลังสนุกเลยแต่พอครบ6 กิโลปุ๊บผมโดนกัดแสบเท้าปุ๊บผมก็ต้องเลิกนะคือไม่สามารถทนต่อไปได้กับการวิ่งแบบแสบๆอุ้งเท้านะฮะก็ไม่ไหวก็วางดีกว่าไปใส่คู่อื่นวิ่งชีวิตมีความสุขกว่านะครับแต่ถ้าใส่เดินเที่ยวอะไรผมว่ามันเป็นรองเท้าที่สวยนะจริงๆเวลาวิ่งเนี่ยถามว่ามันหนักไหมไม่ได้หนักนะมันหนักแค่ตอนขึ้นตาช่างเฉยๆตอนวิ่งก็รู้สึกเฉยๆแฮปปี้ดีนะฮะไม่มีความหนืดถ่วงอะไรนะครับแล้วรองเท้าแบบนี้มันรองรับดีมากรุ่นนี้เป็นถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเป็นอัลฟาใน3รุ่นเนี่ยรุ่นนี้เป็นรองเท้าที่รองรับช่วงส้นนะผมเป็นคนวิ่งลงส้นรองรับการกระแทกส้นการลงส้นได้ดีที่สุดนะแล้วก็ทนที่สุดด้วยยางทนมากลองดูว่า100 กิโลไม่รู้สึกอะไรเลยนะทนดีถ้าท่านใส่แล้วไม่มีปัญหาอะไรกับการกัดช่วงแรกผมโดนกัดส้นด้วยตรงบริเวณนี้นะฮะที่เห็นเป็นงอหักเนี่ยตรงนี้มันกัดเลยนะครับถ้าท่านใส่แล้วไม่เกิดปัญหาก็ดีใจด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดปัญหาก็ทนกันไปนะฮะหรือว่าไม่งั้นก็เปลี่ยนซะนะในกรณีที่ท่านแบบว่าไม่อยากเก็บไว้หลายคู่หลายรุ่นนะฮะก็แนะนำว่าตัดใจไปหารุ่นอื่นได้เลยนะครับกับ Alpha Fly 2
ที่ไม่เอา Alpha Fly 3 มาทีนี้รู้แล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่เอา Alpha Fly 3 มาเทียบนะรวมทั้งเจ้านี่ของใหม่ของผมด้วยนะฮะที่ไม่เอามาเทียบเพราะว่าน้ำหนักเขาไม่ถึงนะมันไม่ใช่ข้อเสียนะพูดกันจริงๆเลยเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมผมถึงบอกว่าน้ำหนักที่เยอะไม่ใช่ข้อเสียนะครับถัดมาเป็นคู่นี้เอารองเท้าที่มันยังไม่ใช่กระแสก่อนนี่ Prime X 1 สตรังนะ Prime X สตรังนะครับ Prime X สตรังเนี่ยอายมากเลยรองเท้าเลอะไม่ได้ล้างคู่นี้ลืมล้างนะเอาเข้ามาเก็บเลยPrime X สตรังนะครับมีความนุ่มนวลมากๆนะวิ่งสบายลงเท้าสบายคนที่ลงเท้าด้านหน้าเนี่ยจะยิ่งชอบมันนะแต่ผมลงส้นผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากคู่นี้คือจะมีอย่างเดียวคือชอบล้มออกนอกนะลองสังเกตดูว่าส้นเขาปาดแบบนี้นี่ก็คือปัญหาของเขาจริงๆมันเป็นเขาออกแบบมาเพื่อให้บริเวณนี้ไม่ลากพื้นนะครับเพื่อลดแรงเสียดทานเวลาวิ่งนะลองสังเกตดูได้ว่า Adidas เขาใช้เทคนิคทำนองนี้มาตลอดคือเวลาเราเดินหรือวิ่งช้าเนี่ยตรงนี้จะไถกับพื้นเยอะนะเขาก็เลยตัดปัญหาปาดตรงนี้มันทิ้งซะเลยนะครับตรงช่วงส้นมันก็เลยเป็นปัญหาว่าถ้าเอาไปเดินหรือวิ่งช้าบางท่านอาจจะรู้สึกเอียงออกแบบนี้นะฮะคู่นี้ใส่สบายนะสตรังใส่สบายน้ำหนัก200สตรัง1เนี่ยน้ำหนัก280นะก็คือเบากว่าเจ้าตัวปกตินะครับที่เป็นผ้าเมชผ้าเอนจิเนียร์เมชที่เหมือนพลาสติกปกตินะฮะคู่นั้นจะตก290นะครับ290นิดอันนี้สตรัง1เนี่ยหนัก280ก็ไม่ได้หนักมากถ้าเทียบกับว่าความหนา50มิลของเขาวิ่งสนุกนะรองรับดีแต่บางคนก็จะรู้สึกเมื่อยอุ้งเท้าบ้างเพราะว่าเขาเว้นตรงช่วงกลางไว้นะแต่โดยทั่วไปถือว่าสนุกมากและกดง่ายมากนะสตรัง1เนี่ยPrime X 1เนี่ยเป็นรองเท้าที่กดง่ายนะครับกดหน้าค่อนข้างง่ายกดแล้วมันยุบแล้วก็เด้งขึ้นทันทีเจ้าสตรังเนี่ยไม่มีปัญหาจากน้ำหนักเพราะว่าเขาขี้โกงนะเพราะว่าเขาใช้แผ่น2แผ่นนะถ้าเรียกกันง่ายๆคือแผ่น2แผ่นแต่จริงๆคือมันเป็นนิ้วนะครับนิ้วด้านล่างด้านในเป็นนิ้วเล็กๆ Energy Rod นะฮะอยู่ด้านใต้เท้าแล้วก็มี Energy Blade อีก3อันนะครับกดทับกับ Energy Rod นะและนี่ก็เป็นข้อที่เขาห้ามเอาไปลงแข่งอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามีคาร์บอน2ชิ้นและมีความสูงเกิน40มิลลิเมตรนะฮะการสวมใส่รองเท้าสตรังเนี่ยสบายนะแต่รองเท้า Adidas รุ่นหลังๆทุกคู่เขาเปลี่ยนวิธีล็อกส้นเท้าที่หลายคนบ่นว่ารองเท้ามันส้นหลุดเนี่ยเพราะว่าหลายๆท่านผมว่าจริงๆเกือบทุกท่านนั่นแหละคือใส่รองเท้าด้วยความคุ้นเคยกับรองเท้าปกติที่มันล็อกเท้าปกติสบายๆ Adidas เนี่ยลองดูนะจะเห็นชัดว่าตรงนี้เป็นรอยเอียงๆเนี่ยคือช่วงนี้เขาจะไม่มีความแข็งนะครับไม่ทำเป็นถ้วยเหมือนรองเท้ายี่ห้ออื่นเขาใช้ตรงนี้เนี่ยรัดส้นเท้าแทนนะฮะแถบด้านหลังเนี่ยใช้รัดส้นเท้าเพราะฉะนั้นท่านต้องถอยเท้าให้มาในบริเวณนี้นะครับส้นเท้าเนี่ยถอยเข้ามาในบริเวณนี้เสร็จแล้วอันนี้รัดด้านบนส้นเท้าพอแถบเนี้ยอยู่บนส้นเท้าเสร็จแล้วรองเท้าจะไม่หลุดส้นท่านจะไม่เจอปัญหาหลุดส้นแต่ถ้าท่านสวมรองเท้าลงไปเฉยๆแล้วไม่เคาะเท้าให้รองเท้าให้เท้าเนี่ยถอยไปจนสุดนะอันนั้นคือปัญหาเกิดแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านรัดรันเนอร์ลูปมันก็จะไม่มีปัญหาเช่นกันสำหรับเจ้า Adidas Adizero ทั้งหลายที่ใช้การล็อกเท้าแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับมันคือเราเห็นว่ามีแบบนี้แต่เนี่ยลองสังเกตดูว่าส้นเท้ามันจะไม่มีโครงที่จะเอาไว้ล็อกส้นได้นะฮะเขาใช้แถบนี้แทนเพราะฉะนั้นก็ต้องอยากรักจะใส่นะ Adizero ก็ต้องรู้จักวิธีใส่นิดนึงนะฮะมันก็ต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยนะครับก็จบไปสำหรับสตรัง1นะฮะก็ถือว่าสนุกนะเป็นรองเท้าที่สนุกแต่ต้องระวังให้ดีนิดนึงนะครับกับความโยกเยกโครงเคลงหน่อยพอมาเป็นสตรัง2นะฮะ Prime X เขาเขียนจริงๆเขาเขียน Prime X 2แล้วก็ต้องสตรังนะครับไม่ได้เป็น Prime X สตรัง2งงไหม
Prime X2 นะฮะเปลี่ยนจาก Energy Rod เป็นแผ่นแล้วนะฮะอันนี้เป็นข้อที่แตกต่างชัดเจนกับ Prime X1 ที่บางคนซึ่งชอบ Prime X1 จะบ่นกัน Prime X1 เป็นความนุ่มนวลนะครับการลงเท้าการดีดคืนของรองเท้าที่เป็น Energy Rod เนี่ยมันจะดีดไม่รุนแรงนะมีความเรียกว่ามีความระมุนละไมคือมันดีดคืนมันให้แรงคืนที่สูงนะฮะแต่ความรู้สึกในการคืนแรงเนี่ยมันจะนุ่มนวลมากกว่ารองเท้าที่เป็นแผ่นลองนึกดูนะครับว่านิ้วแบบนี้นะฮะมันกระจายแรงนะครับ Energy Rod เป็นแบบนี้แต่พอเป็นแผ่นเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวนะครับเวลามันคืนเนี่ยมันจะรู้สึกชัดเจนกว่ารองเท้าที่เป็น Energy Rod หรือเป็นนิ้วนั่นเองนะครับพอเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็เพิ่มช่วงนี้นะฮะเพิ่มช่วงกลางเท้าไม่เว้าแบบนี้แล้วนะครับอย่างแรกที่ท่านได้คือความมั่นคงที่มากขึ้นด้านในและการรองรับนะสำหรับคนที่เท้าล้มเท้าแบนก็จะใส่ได้สบายขึ้นแล้วก็กระทืบได้เต็มเท้ามากกว่านะฮะแต่ความเฟลกของรองเท้าการบิดตามเท้าในการลงเท้าเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับคือเราลงเท้าเนี่ยถ้าเป็น Prime X1 เท้าเราจะสามารถค่อยๆลงมาแบบนี้ได้นะฮะในขณะที่ Prime X2 เนี่ยเวลาลงเนี่ยพอมีตรงนี้ดึงไว้แล้วมันลงทั้งก้อนนะครับลงมาปึ้งแบบนี้เลยนะฮะถ้าท่านลงเท้าเอียงๆยิ่งถ้าคนเอียงเยอะก็จะยิ่งโดนดึงลงเยอะนะฮะก็จะรู้สึกโหลดที่ข้อเท้ามากกว่า Prime X1 ซึ่งสบายข้อเท้ากว่าส้นเท้าเขาก็ปรับมาใหม่นะครับมีความมั่นคงนะมากขึ้นด้านนอกเนี่ยปาดขึ้นเหมือนเดิมแต่ปาดลึกน้อยลงมีความมั่นคงเวลาเดินเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันล้มนอกแบบรุ่นเดิมแล้ว Prime X2 หนัก330นะหนักมากกว่า Prime X1 50 กรัมท้วนนะครับเพราะว่า1คือใส่อันนี้นะใส่โฟมตรงกลางมาเปลี่ยนจาก Energy Rod เป็นแผ่นนะครับทุกอย่างเพิ่มน้ำหนักมาหมดนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกยางก็ดูไล่ๆกันนะไม่ได้ต่างกันมากยางจริงๆยางบางเบาลงกว่ารุ่น1ซะด้วยซ้ำนะรุ่น1เนี่ยทนมากๆนะครับวิ่งยังไงก็ไม่ค่อยจะพังสักทีรุ่น2ใส่สบายพอๆกันนะกับ Prime X แล้วก็ไม่มีปัญหาที่คนบ่นกันก็คือเหมือนเดิมก็คือเจ้าส้นการล็อกส้นแบบนี้ก็คือเราไม่พูดซ้ำแล้วเนาะการวิ่งนะครับต่างกับ Prime X1 ค่อนข้างมากมายนะฮะหน้ามันจะแข็งกว่าแน่นกว่านะเป็นรองเท้าที่กลิ้งได้ง่ายๆกว่าถ้าวิ่งช้าๆนะฮะมันจะกลิ้งชัดเจนกว่าเพราะว่ามันแข็งมันก็จะรู้สึกกลิ้งชัดเจนลองดูองศานะครับว่ามันเชิดมากๆเพราะฉะนั้นรองเท้าวางมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะหักลงกลิ้งไปทันทีนะฮะไม่ใช่อาการไหลนะอันนี้เป็นอาการกลิ้งแบบกลิ้งหัวทิ่มแล้วก็มีอาการ Prime X2 เนี่ยดีดค่อนข้างมันดีดค่อนข้างรู้สึกนะฮะมันคือรองเท้าหนัก330ก็จริงนะแต่ว่าความที่แผ่นมันดีดมากขึ้นนะครับก็จะไม่รู้สึกผมไม่รู้สึกถึงความหนักของรองเท้านะเวลาวิ่งไม่รู้สึกเลยวิ่ง10กิโลเนี่ยแทบไม่เคยรู้สึกเลยว่ารองเท้ามันหนักนะคือมันด้วยความที่ว่ามันมีแรงส่งสูงมากพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันยกรองเท้าขึ้นแล้วมันงัดท้ายด้วยนะฮะคือหน้ามันเชิดมากนะแข็งมากแล้วมันก็จะงัดเท้าขึ้นแบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้นการวิ่งสบายๆของผมซึ่งผมไม่ได้ใช้เพอร์ฟอร์แมนซ์เต็มที่มันไปได้สบายมากแต่ถ้าวิ่งเร็วเนี่ย Prime X2 ผมยืนยันเลยว่าสามารถไปได้รุนแรงมากกว่า Prime X1 เพราะว่า Prime X1 ผมลองแล้วสุดท้ายผมก็จบที่เพจประมาณอันนี้เป็นสไตล์นะสไตล์100 เมตรเนี่ยจบอยู่ที่ประมาณ245นะครับเพราะว่ารองเท้ามันค่อนข้างเฟลกนิดนึงนะความมั่นคงมันต่ำหน่อยคู่นี้มันไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นรองเท้าเจ้าสตรัง2เนี่ย Prime X สตรัง2เนี่ยไม่น่าเชื่อว่ารองเท้าตุ้มตุ้ยขนาดเนี้ยระยะ100 เมตรนะฮะพาทะลุเลข2ได้นะก็ไม่รู้ว่านาฬิกาเพี้ยนหรือเปล่าลองวิ่งไปแค่รอบเดียวนะก็เป็นทางโล่งๆนะ100 เมตรเศษมันมีเลข1นำหน้านะฮะ159นะครับก็คืองงมากๆว่ารองเท้ามันไปได้ยังไงนะแต่ตอนที่ไป159เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ารองเท้ามันพาตัวลอยมากๆดีดมากๆแล้วก็ก้าวยาวมากๆนะครับกระทืบส่งเต็มแรงเนี่ยแบบมัน
มันไปแบบน่ากลัวเลยนะคือเหมือนถ้าพูดกันจริงๆคือเหมือนจะบินแล้วอะอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าความแข็งแรงผมก็มีแค่นั้นนะก็วิ่งได้แค่นั้นแหละนะฮะคู่นี้ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับพรามเอ็กซ์ตังคือความดีดเด้งของมันดีดของแผ่นเนี่ยมันรุนแรงนะเวลาวิ่งควรจะมีความพร้อมของร่างกายพอสมควรแล้วก็มีการวอร์มพอสมควรนะถ้าอยู่ๆท่านจะไปกดหนักๆตุ้มต้ามเนี่ยแรงดีดที่มหาศาลของมันอาจจะทำอันตรายหลังได้นะฮะอาจจะเจ็บแบบผมได้นะผมเจ็บไปประมาณเพราะว่าผมลองวิ่งเร็วเนี่ยลองวิ่งแบบตอนตัวเย็นแล้วนะมันก็ตึงหลังไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับจากที่ไม่เคยวิ่งแล้วตึงมาก่อนนะก็เจอไอ้นี่ดีดเข้าไปแบบใส่เข้าไปเต็มนะฮะก็มันแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับ Prime X Strung 2นะทีนี้มาที่รองเท้ากระแส3คู่นี้นะฮะ Hoka Cielo X1 นะครับ Puma Fast R Nitro Elite 2 New Balance Fuel Cell SC Elite V4 นะฮะ3คู่นี้น้ำหนักจะบอกว่าเท่ากันก็พอได้นะคู่นี้270เบากว่าเขาหน่อยอันนี้280นี่ก็280ท้วนๆนะฮะก็คือที่เรียกว่าจริงๆแล้วเรียกว่าเป็นรองเท้าที่หนักไม่ต่างกันเลยทีเดียวสำหรับ3คู่นี้สามารถแข่งได้ไม่เหมือน Prime X นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับ Vaporfly เหมือนกับ Alpha Fly 2เมื่อกี้นะฮะคือสามารถแข่งได้เพราะว่าความหนาสูงตามมาตรฐาน40ไม่เกิน40มิลลิเมตรนะฮะ40มิลลิเมตรมีอยู่คู่หนึ่งที่แอบเป็นสีถนนชัยก็คือโฮก้านะฮะโฮก้าสูงจริงๆนะครับถ้าเวลาวัดจากพื้นจริงๆเนี่ยแถวเนี้ยสูงเกิน40มิลนะฮะแต่ว่าเวลาเขาวัดเนี่ยเขาวัดตรงนี้แล้วโฮก้าปาดตรงนี้ปาดด้านนี้เข้าไปอารมณ์เดียวกับ Mizuno Wave Rebellion Pro 1 2นะคือปาดหลบความสูงไปความสูงตรงที่เขาวัดกันได้40มิลแต่ความสูงตรงกลางเท้าจริงเกิน40มิลนะฮะมันเกินนิดโฮก้าเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเมตาร็อกเกอร์นะครับเมตาร็อกเกอร์เป็นชื่อเฉพาะของร็อกเกอร์เชฟของยี่ห้อโฮก้านะฮะเมตาร็อกเกอร์เนี่ยเป็นชื่อเฉพาะของเขามีทั้ง Early Stage แล้วก็ Late Stage นะฮะของเมตาองศาเมตาร็อกเกอร์เออร์ลี่คือลึกเข้ามานะอันนี้ผมแก้ข่าวนิดนึงแก้นิดนึงเพราะว่ามีแฟนเพจท่านหนึ่งทักมานะก็ต้องขอบคุณมากๆคือผมเข้าใจคนละแบบผมเข้าใจว่าทางด้านวัดจากทางด้านหน้าจริงๆเขาเริ่มจากด้านตรงกลางก็คือเออร์ลี่ก็คือลึกเข้ามามากกว่าเริ่มเชิดลึกเข้ามามากนะลองสังเกตดูว่าลึกขนาดนี้เลยนะครับลึกเกินเกือบจะถึงครึ่งเท้าอยู่แล้วนะฮะแล้วเขาก็เชิดขึ้นเลยนะครับอันนี้เรียกว่า Early นะฮะคือเป็นการบังคับให้เท้ากลิ้งเร็วๆนะฮะถ้า Late ก็คือช้าหน่อยนะครับก็จะมาอยู่ประมาณแถวโคนนิ้วหรืออยู่ประมาณโคนนิ้วนะฮะก็เริ่มช้าหน่อยก็จะคือองศาการกลิ้งเวลาวิ่งก็จะรู้สึกเป็นธรรมชาติกว่าเล็กน้อยอันนี้ถ้าคนไม่คุ้นก็อาจจะรู้สึกว่าหัวทิ่มหัวต่ำเล็กน้อยนะอารมณ์มันจะคล้ายพวกรองเท้าเอซิกไกลไลน์เมื่อก่อนซึ่งวิ่งแล้วรู้สึกหัวทิ่มกลิ้งไปแบบนี้ Cielo X เนี่ยเป็นรองเท้าที่เวลาเดินรู้สึกแปลกแต่เวลาวิ่งรู้สึกนุ่มนวลมากๆนะเป็นรองเท้าถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยใน3คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่รู้สึกเวลาเหยียบลงไปแล้วรู้สึกถึงพื้นน้อยมากๆหมายความว่าเรารู้สึกว่าพื้นมันเรียบไม่เรียบเนี่ยรู้สึกน้อยมากนะโฟมมันนุ่มมากจนกระทั่งแทบปิดอาการของรองเท้าไปปิดอาการของพื้นนะครับว่าผิวสัมผัสของพื้นเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยรวมทั้งเอาโซเขาค่อนข้างเต็มหนาด้วยนะฮะก็ยิ่งปิดความรู้สึกไปมากนะครับเราจะรู้สึกถึงแต่ความนุ่มความสบายนะฮะแล้วก็การวิ่งเนี่ยมันสามารถไปได้เรื่อยๆชิลๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Cielo X เนี่ยมันไปแบบ
ท่านไม่ต้องออกแรงว่างั้นเถอะมันเหมือนกับทรงรองเท้ามันพาไปเองให้เท้าเราไปเรื่อยๆนะผมซึ่งวิ่งไม่ได้เร็วมากเนี่ยรู้สึกแฮปปี้มากๆนะครับแล้วผมลงเท้าเนี่ยส้นเท้ากลางเท้าหรือเต็มเท้าเต็มที่ก็คือเต็มเท้านะไม่ได้ลงด้านหน้าอยู่แล้วรองเท้าเนี่ยลงปุ๊บมันบังคับให้ไปแบบนี้คือตามมันเป็นธรรมชาติเลยนะไม่ได้รู้สึกผิดแปลกนะถึงมันจะเป็น early stage ก็ตามแต่ผมวิ่งรองเท้าโค้งๆแบบนี้จนชินอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยคือชินไปแล้วก็คือมันมีความสมูทมากนะครับจากส้นมาหน้าเนี่ยมันเร็วมากฟึบแป๊บเดียวนะทั้งที่รองเท้าตุ้มตุ้ยนะน้ำหนักเยอะขนาดนี้แต่การแตะพื้นเวลาแตะพื้นของผมลดลงเยอะมากนะฮะกับ Hoka Zero X เนี่ยคือแช่เท้าน้อยลงเพราะว่ามันทำให้การองศาเขาเรียกว่าอะไรรอบของการวางเท้าเนี่ยมันสั้นลงนะครับเพราะว่ามันไปเร็วนะมันก็ส่งเท้าเร็วหมดเร็วนะแต่คู่นี้จะเจ้า Zero X เนี่ยจะไม่ได้ส่งจนสุดเท้านะผมจะรู้สึกว่าเท้าส่งออกบริเวณปลายนิ้วนะครับไม่ถึงปลายรองเท้านะฮะออกแค่ปลายนิ้วประมาณนี้นะครับมันก็เด้งขึ้นแล้วเพราะว่ารองเท้าค่อนข้างโฟมค่อนข้างเด้งมากๆนะโฟมโฮก้าเนี่ยอันนี้คือเป็นโฮก้ารุ่นที่2ที่ใช้โฟมเรียกว่าโฟม P-Bax นะฮะเรียกกันสั้นๆเลยคือพอมาเปลี่ยนเป็น P-Bax เนี่ยจากคู่แรกก็คือ Rocket X2 ซึ่งคนยังไม่ค่อยจะใช้กันเพราะว่ายังติดภาพจำของ Rocket X1 อยู่ซึ่งมันต่างกันมากมายนะระหว่าง Rocket X1 กับ2เนี่ยมันไม่ได้มีความเหมือนกันแม้แต่น้อยยกเว้นชื่ออย่างเดียวนะครับคือโฟมคู่นี้นุ่มแล้วก็ไม่ยวบแล้วก็เด้งมากๆนะครับพอเด้งมากๆเนี่ยมันก็ส่งแรงไปเรื่อยๆสบายนะแบบความขี้เกียจเราเป็นรองเท้าที่วิ่งแบบขี้เกียจได้สบายมากๆนะฮะการเร่งความเร็วของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันด้วยความที่ว่าทรงมันด้านท้ายก็เชิดขึ้นด้วยแบบนี้เนี่ยประหยัดเวลานะครับแต่การเร่งอาจจะรู้สึกแปลกนิดหน่อยสำหรับ Zero X สำหรับผมมีข้อหนึ่งคือถ้าถีบด้านหน้าเต็มๆนะเป็นคนโทออฟแรงๆกระทืบออกเลยเนี่ยจะรู้สึกว่าช่วงนี้มันบางนิดๆนะมันจะไม่ถึงกับบางจริงๆมันไม่ได้บางมากนะเพียงแต่ว่ามันมีไอ้ปีกคาร์บอนอันนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันกระด้างนิดๆเวลาถีบนะแต่จริงๆคือเป็นข้อดีนะเพราะว่ามันทำให้มีความมั่นคงมากขึ้นเท้าไม่เอียงล้มออกไปด้านนอกแบบนี้นะถีบปุ๊บแล้วมันก็จะบังคับให้เราถีบเต็มเท้าอย่างเดียวนะครับก็ดีแต่ว่าจะรู้สึกแบบไม่สบายเท้าเฉยๆมันจะกระด้างนะไม่เจ็บแต่ไม่นวลเหมือนกับส้นเท้าและกลางเท้าซึ่งรู้สึกแบบมีความสบายมากๆเหมือนเหยียบอยู่บนโซฟาอะไรประมาณนั้นเลยนะแต่ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีอาการยวบแต่อย่างใดนะครับวิ่งได้สนุกนะคือขาดการเร่งนะฮะเร่งปัจจุบันทันด่วนกระทืบออกเนี่ย Zero X อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าท่านเป็นคนวิ่งด้วยรอบนิ่งๆเวลาเร่งก็เร่งค่อยๆเร่งขึ้นนิ่งๆเนี่ย Zero X ตอบโจทย์ได้ไม่มีปัญหาเลยการวิ่งยาววิ่งครบ10กิโลเนี่ยพอวิ่งตามทรงรองเท้าไม่เกิดอาการอะไรทั้งสิ้นนะฮะช่วงแรกๆผมยังจับทางของรองเท้าไม่ได้เนี่ยลองวิ่งหลายๆแบบแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้าลองกระทืบลองส่งลองนู่นลองนี่ลองหลายแบบนะฮะไม่เข้าเท้าสักทีหนึ่งครั้งสุดท้ายลองแบบไม่ฝืนอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้รองเท้าพาไปจบนะครับสำหรับ Zero X แล้วก็สบายมากๆวิ่งจบแล้วไม่มีอาการล้าตึงแม้แต่น้อยนะฮะเท้ามีความสบายอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าจุดใหญ่ของโฮก้าเมื่อก่อนคืออาการดันอุ้งเท้านะฮะอินโซบาดเท้ารุ่นนี้ไม่มีแม้แต่น้อยนะครับทั้ง2อาการสบายมากๆนะเป็นโฮก้าที่เรียกว่าพลิกโฉมไปเลยส่วนความหนาแล้วก็การสวมใส่ผมเตือนนิดนึงถ้าท่านแค่รู้สึกว่ารองเท้ามันกระชับในขณะลองไปซื้อนะฮะอยากให้ลองเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งแต่จริงๆแล้วเดินไปเดินมาอาจจะไม่พอเพราะว่าผมใส่ตอนแรกเนี่ย3-4 กิโลแรกรู้สึกว่ามันฟิตมากนะครับมันกระชับมากตราบจนวิ่งไปถึง5 กิโลแล้วพอรองเท้ามันคลายเต็มที่มันสบายขึ้นนะฮะแล้วก็จะไม่รู้สึกถ้าท่านไปเพิ่มไซส์เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้อีกอันนึงคือรองเท้าคู่นี้ต้องการสวมใส่ที่ประณีตบรรจงนะครับ
กรุณาคลายเชือกเยอะๆนะฮะจัดลิ้นให้แบนเรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วค่อยรัดเชือกใหม่มันถึงจะใส่สบายนะฮะถ้าท่านดึงเข้าดึงออกทำเชือกไว้พอดีแล้วปล่อยแต่ตรงปลายนี้นะฮะคลายแต่ตรงปลายนี้แล้วสวมเท้าลงไปจะเกิดปัญหาลิ้นย่นพอลิ้นย่นปุ๊บรองเท้าไม่แนบเท้าวิ่งไม่สนุกเลยนะฮะอันนี้เน้นไว้นิดหนึ่งสำหรับ Cielo X นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรพื้นยางเกาะดีกดมันนะครับมาที่เจ้า SC Elite V4 บ้างนะ SC Elite V4 ตุ้มตุ้ยที่สุดในขบวนการ SC Elite นะฮะคือค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆจากรุ่นแรก215 รุ่นถัดมาเป็น230รุ่นถัดมาเป็น240รุ่นนี้มาเป็น270เนี่ยบางคนก็ร้องยี้แล้วนะฮะคือบางทีอย่างที่ผมเคยเรียนว่ารองเท้าชั่งแล้วหนักบางคู่มันก็วิ่งแล้วใส่แล้วไม่หนักคู่นี้ก็เช่นกันนะครับความหนักมันอยู่ด้านบนฮะเพราะว่าเขาเน้นความสะดวกสบายความสบายในการสวมใส่ค่อนข้างเยอะนะด้านบนค่อนข้างหนักนะครับแต่ด้านล่างจริงๆแล้วเป็นรองเท้าที่ถือแล้วถ่วงล่างน้อยกว่ารองเท้าคู่นี้นะน้อยกว่า Alpha Fly 2 Alpha Fly 2เนี่ยรู้สึกเลยว่ารองเท้ามันหนักด้านล่างนะ Upper เบามากๆ Alpha Fly 2เนี่ยแต่ว่าด้านล่างเขาน้ำหนักเยอะนะครับสลับกับ SC Elite ซึ่งด้านล่างค่อนข้างเบาแต่ด้านบนมันหนักน้ำหนักอยู่บนเท้ากับอยู่ใต้เท้ามันถ่วงต่างกันนะฮะท่านลองดูได้นะครับอันนี้ใส่แล้วไม่มีปัญหาอะไรผมใส่แล้วกระชับดีหลุดส้นมีแต่ครั้งแรกนะฮะครั้งแรกเนี่ยที่ใส่เนี่ยแต่ผมได้ยินเพื่อนพูดมาหลายท่านผมก็เลยพยายาม1คือเขาบอกว่าเชือกมันยืดได้เยอะอันนี้เรื่องจริงแล้วก็อัปเปอร์ค่อนข้างคลายตัวเยอะนะฮะครั้งแรกผมก็ดึงจนแน่นลำคาญเลยแหละแต่พอวิ่งไปแค่2 กิโลรองเท้าพอดีแล้วกลายเป็นว่าแอบหลวมหน่อยก็เลยต้องมาดึงใหม่พอดึงไล่ใหม่ทีนี้จบปัญหานะครับทั้งเรื่องส้นหลุดทั้งฟิตติ้งต่างๆสบายดีนะเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากๆหน้าเท้ากว้างนะสูงคู่นี้จะสำหรับ SC Elite 4เนี่ยฟิตติ้งสบายกว่า Rebel 4ค่อนข้างเยอะนะฮะยาวกว่ากว้างกว่าแล้วก็สูงกว่านะกระดิกนิ้วขึ้นได้สบายกว่านะครับพื้นเกาะดีนะฮะการวิ่งการลงเท้าเป็นรองเท้าที่มั่นคงมากเพราะฐานกว้างมากนะนี่เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ลงเท้าได้สบายมากๆพอๆกับ Adizero Adios Pro 3นะฮะซึ่งผมชอบมากนะ Adios Pro 3เนี่ย Adios Pro 3ผมเกลียดอย่างเดียวคือฟิตติ้งรองเท้านะครับมันกดผ้าผมไม่ได้โดนกัดนะแต่ผมโดนกดบริเวณโคนนิ้วบ้างนะฮะยิ่งรุ่นแรกเนี่ยกดเยอะนะฮะสีดำกัดเยอะนะฮะแต่พอเป็นสีขาวเนี่ยกดน้อยหน่อยก็คือพอวิ่งได้แต่ถ้าถามว่ามันสบายไหมไม่สบายนะครับก็แอบรำคาญนะไม่มีแผลไม่มีอะไรทั้งสิ้นวิ่งเกิน10 กิโลก็ไม่มีปัญหาแต่รำคาญเล็กๆนะก็เลยทำให้แบบทั้งชอบและก็ไม่ชอบนะฮะสำหรับ Adios Pro 3เนี่ยแต่เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกนะสำหรับ Adios Pro 3คู่นี้จะบอกว่าเป็นสำหรับเจ้า SC Elite 4เนี่ยจะบอกว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วคล้ายผมมีความรู้สึกว่ามันคล้าย Adios Pro 3นะฮะคือวางเท้าดีสบายมั่นคงนะครับไหลความไหลมีนะทั้งที่ดรอปน้อยกว่าพอสมควรคู่นี้ดรอปแค่4นะ40 36นะดูเหมือนมันไม่น่าจะไหลนะครับแต่เป็นรองเท้าที่ไหลเพราะว่าเนี่ยลองสังเกตดูง่ายๆว่าองศาการโค้งขึ้นเนี่ยมันลาดเข้ามาข้างในเยอะนะฮะมันลาดเข้ามาเกือบถึงกลางเท้าเช่นกันเกือบจะเท่าเจ้า Cielo X นี่เลยทีเดียวนะฮะเกือบถึงกลางเท้าเพราะฉะนั้นถึงดรอปมันจะน้อยนะครับเขาวัดกันแค่ดรอปไม่ได้เป็นตัวบอกทุกอย่างของรองเท้าได้นะฮะดรอปน้อยแต่ดันไหลมากนะครับเพราะว่าคู่นี้ไหลนะไม่ได้ออกถึงกับกลิ้งจ๋าเหมือนโฮก้านะเพราะองศาโฮก้าเนี่ยชันกว่ามากนะอันนี้มันจะแบบค่อยๆขึ้นแต่เริ่มลึกแต่ค่อยๆขึ้นนะคู่นี้ไหลเป็นธรรมชาติวางปุ๊บมั่นคงเลยไม่มีการดุกดิกซ้ายขวาแบบนี้นะฮะไหลส่งไปจนสุดเท้าส่งจนถึงบริเวณนี้นะฮะจะเกือบถึงตัวหนังสือ NB ด้านหน้านี่เลยนี่เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งนอกจาก Apex Beat Swift นะที่ส่ง
เท้าได้ค่อนข้างสุดแล้วผมชอบมากเนี่ยถือแล้วมันเบาจริงๆนะรองเท้าแบบแปลกมากๆว่ารองเท้ามันหนักบนตาช่างนะแต่ถือแล้วรู้สึกว่ารองเท้ามันไม่หนักอัปเปอร์ใส่สบายนะครับแล้วก็บางท่านอันนี้ไม่พูดแล้วกันคือความรู้สึกในการไหลเนี่ยคู่นี้นอกจากความไหลแล้วผมรู้สึกชอบมากกว่า Adios Pro 3 เพราะว่าคู่นี้กดแล้วไปครับกดแล้วไปยังไงคือกระทืบหน้าลงจริงๆแล้วเวลาจะส่งเนี่ยเวลาจะเร่งเนี่ยมันไปได้ทันใจมากนะแล้วเป็นรองเท้าที่วิ่งแค่วิ่งช้าๆก็รู้สึกว่ารอบต่ำแต่ได้สไตล์เลนส์ค่อนข้างเยอะนะฮะได้งอกออกมาอีกเกือบ10 เซนติเมตรโดยไม่ได้พยายามอะไรเลยนะฮะคือท่าวิ่งของรองเท้ามันเป็นอย่างนั้นเองทำให้ก้าวได้ยาวโดยไม่มีสาเหตุอะไรทั้งสิ้นนะฮะนอกจากรองเท้ามันส่งออกไปแล้วมันก็ติดเท้านะรองเท้าหนัก270เห็นไหมผมถึงบอกว่ามันไม่ได้มีผลจริงจังอะไรมากมายนะครับถ้ารองเท้ามันออกแบบมาดีพอความดีดความส่งมันดีพอเนี่ยเป็นรองเท้าที่แข็งดีดนะแต่ว่าไม่ได้กระด้างเท้าการเหยียบกระทืบไม่รู้สึกว่าแผ่นกระแทกพื้นแผ่นกระแทกเท้าแต่อย่างใดนะฮะวิ่งสนุกมากๆแล้วก็ยิ่งถ้าเร่งอยากจะเร่งความเร็วก็แค่กดนิดรองเท้ามันก็พร้อมจะดีดส่งทันทีนะครับวิ่ง10 กิโลลองไปแล้ว10กว่ายังไม่ได้ลองนะก็เช่นกันคือไม่สร้างความล้าแล้วก็ไม่รู้สึกว่า10 กิโลแล้วไม่รู้สึกว่ารองเท้าเป็นภาระแต่อย่างใดนะอันนี้ในมุมของผมนะคืออย่าพูดกันว่าคุณลองไปวิ่งฟูลผมไม่วิ่งฟูลนะอันนี้พูดกันตรงๆแล้วผมไม่วิ่งฟูลเพราะฉะนั้นผมบอกไม่ได้ก็ต้องเอาไปเป็นข้อพิจารณากันเอาเองแต่เท่าที่ลองเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยและการที่รองเท้ามันหนานุ่มนะครับแล้วให้ความสบายแบบนี้ไม่ aggressive มากมายแบบรองเท้าเบาๆนะรองเท้าเบาๆเนี่ยคุณเร่งได้ทันใจจริงนะครับแต่ลองคิดกลับกันดูว่าเวลาวิ่งยาวๆเนี่ยความที่มันเรียกว่าเมามันเรียกว่าความดีดเด้งที่เร้าใจเนี่ยมันจะสร้างปัญหาหรือสร้างความบอบช้ำให้กล้ามเนื้อของเรามากกว่ารองเท้าที่มันสบายแบบนี้ไหมอันนี้ก็ลองคิดกันดูนะคือคู่นี้วิ่งเสร็จก็ไม่มีความช้ำเช่นกันนะครับสบายนะจบ 10K แบบสบายๆนะฮะไม่ได้วิ่งช้ามากนะไม่ได้เคาะเพจ7เพจ8นะอันนั้นก็คือเพจ6เพจ5ไปผมก็ยังสามารถได้รับความสบายอยู่ไม่รู้สึกล้าไม่รู้สึกเจ็บขาแต่อย่างใดนะขาสะโพกอะไรไม่รู้สึกว่ามันเมื่อยอะไรรู้สึกดีมากๆกับรองเท้าแบบนี้นะก็น่าจะจบสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับเจ้า SC Elite 4ก็ถือว่าพอใจนะแต่ถ้าพูดกันจริงๆคือถ้าเขาเกลาอีกนิดนึงก็น่าจะสนุกสนานขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะก็อาจจะได้ความสนุกมากขึ้นแต่ความมั่นคงความสบายก็อาจจะหายไปนะคู่นี้เพื่อนลองแล้วอีกอย่างหนึ่ง SC Elite 4เนี่ยเป็นรองเท้าที่ไม่ล้มนะมีความเรียกว่ามันมั่นคงสูงนะคนที่เท้าล้มเท้าแบนถ้าแบบไม่ได้อาการหนักจริงๆเนี่ยผมว่ามันมั่นคงด้านในดีเลยทีเดียวในการวางเท้าเนี่ยรู้สึกแปะอยู่อย่างนี้เลยนะแล้วก็รองรับเท้าดีใส่สบายมากๆเป็นรองเท้าซุปเปอร์ชูที่ใส่สบายวิ่งลองรันเก็บระยะผมว่าน่าจะดีเลยทีเดียวแล้วก็ไม่สร้างความเจ็บช้ำให้กล้ามเนื้อนะครับจบไปสำหรับ SC Elite 4คู่สุดท้ายสำหรับรองเท้าไซส์ใหญ่รองเท้าน้ำหนักเยอะนะก็จะเป็น Puma Fast R Nitro Elite 2 Fast R Nitro Elite 2ประหลาดกว่าชาวบ้านเหมือนกันคือเป็นรองเท้าคู่เดียวมั้งที่เป็นคล้ายๆอัลฟาเหมือนกันนะอัลฟาก็เป็นรองเท้า2ก้อนนะเทียบกันแล้วก็คือเป็นรองเท้า2ก้อนแต่ว่าเขาแบ่งครึ่งแต่ SC Elite ใน Fast R Nitro Elite ขออภัยนะฮะชื่อมัน Elite กันหมดเลย Fast R2 เนี่ยเรียกว่าสั้นๆว่า Fast R2 แล้วกัน Fast R2 เนี่ยเป็นรองเท้าที่แบ่งส้นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็หน้าใหญ่ๆไว้นะแล้วก็ประหลาดที่สุดคือเอาแผ่นออกมาไว้ด้านนอกแบบนี้นะแผ่นไม่ได้รองใต้เท้าใต้ฝ่าเท้าโดยตรงแต่แผ่นออกมาลอยอยู่อย่างนี้นะฮะก็เป็นรองเท้าที่แปลกเจ้า Fast R2 เนี่ยมีข้อดีกว่ารุ่นแรกอย่างหนึ่งคือบริเวณนี้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นและใช้โฟม
P-Bax แล้วนะใช้ซูเปอร์โฟมของเขาแล้วว่างั้นเถอะนี่ซูเปอร์โฟมหมดแล้วรุ่นแรกเนี่ยด้านท้ายจะเป็นโฟมธรรมดา EVA แล้วพื้นที่ในการวางเท้าเนี่ยมันจะเล็กมากนะแต่คือไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าความเด้งมันจะน้อยนะครับความรู้สึกแล้วก็การรองรับมันไม่สบายเท้าเท่านะรุ่นนี้ใส่รุ่น2เนี่ย Fast R2 เนี่ยใส่สบายกว่า Fast R1 เยอะเวลาเดินเวลาวิ่งอะไรมีความมั่นคงชัดเจนมากกว่าทีนี้มาดูกันว่ามันหนักอะไร1คือ Fast R2 เนี่ยใส่เอาท์โซลด้านหน้ามาหนามากแข็งมากนะซึ่งทนทานมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นด้วยอะไหล่ตกแต่งนะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาออกแบบมาทำไมนะกับส้นที่มีคลีบแบบนี้ถ้าจริงๆก็คือน่าจะเป็นแอโรไดนามิกแล้วก็ช่วยล็อกส้นดีๆนั่นแหละแล้วก็มีลิ้นแลบๆแปลกๆอันนี้โผล่มานะฮะบางท่านจะถามว่ามันแลบออกมาทำไมก็คือคู่นี้ออกแบบมาเป็นคานดีดคานงัดนะครับถ้าลองคิดดูว่าคานมันยาวขึ้นเวลาส่งเท้าเนี่ยเหมือนเราส่งได้ไกลขึ้นคานมันยาวกว่ามันก็งัดได้แรงกว่าแล้วก็ส่งได้ไกลกว่านะอันนี้คือข้อสังเกตของผมซึ่งไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับต่างกับรุ่น1คือแผ่นใหญ่กว่าและเป็นแผ่นคาร์บอนเต็มซึ่งเคยบอกไปแล้วนะก็ไม่ได้เหมือนกับรุ่น1ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนบางแล้วเคลือบพลาสติกอันนี้ก็เช่นกันรองเท้าน้ำหนักเยอะแล้วมันดีตรงไหนคู่นี้ผมลองแล้วมันนุ่มนวลมากๆนะการรองรับเท้าดีมากๆด้านหน้าใหญ่โตมั่นคงนะแล้วแผ่นถึงจะรองอยู่ด้านล่างนะครับค่อนข้างต่ำเนี่ยแต่ไม่มีอาการสะท้านเวลาลงเท้านะทั้งที่จริงๆมันควรจะสะท้านนะแผ่นยาวใหญ่นะครับแข็งขนาดนี้เนี่ยแล้วก็เต็มหน้าเท้าด้วยนะฮะเพียงแต่ว่าเขาผ่าตรงกลางนี้นะก็ลงเท้าได้เต็มที่นะครับมีความมั่นคงสูงมากๆนะพอมีความมั่นคงสูงแล้วมันไม่กระด้างนะใต้เท้าเราก่อนถึงแผ่นเนี่ยมันหนามากเพราะฉะนั้นเท้าเราจะไม่โดนแรงของแผ่นโดยตรงนะครับการวิ่งยาวๆก็ทำให้มีความสบายมากๆนะกับโฟมไนโตรอีลิตเนี่ยมันนุ่มซะด้วยนะครับมันนุ่มทีนี้มันก็ยิ่งเรียกว่าอะไรถนอมขาและเท้าเรานะแต่แผ่นใหญ่ๆเนี่ยมันก็ช่วยสร้างแรงเยอะๆนะนี่ก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่น้ำหนักเยอะแต่ทำให้รู้สึกว่ารองเท้าน้ำหนักน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผ่นเขาส่งแรงดีมากแล้วคานดีดคานงัดของเขามุมมันสูงมากนะครับจากนี่แล้วเชิดขึ้นทางนี้เลยเพราะฉะนั้นพอกระแทกลงอย่างนี้ปุ๊บนี่คือการงัดส้นโดยปริยายนะฮะงัดได้เยอะแล้วงัดรุนแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นในการยกเท้าเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่ารองเท้ามันหนักอะไรทั้งสิ้นนะฮะคู่นี้ไม่รู้สึกเลยมีความนุ่มสบายแต่ถ้าอยากไปเร็วแค่กระแทกเท้าข้างหน้าแรงขึ้นนิดเดียวนะฮะถ้าท่านลงตรงนี้ผมลงส้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะทั้งที่รองเท้าไม่มีตรงนี้แม้แต่น้อยนะไม่ได้คือต่างกับ Nike พอสมควรนะ Nike มันมีที่ให้กลิ้งเท้าได้นะอัลฟา2เนี่ยแต่คู่นี้ไม่มีที่ให้กลิ้งเท้าแต่ผมก็สามารถวิ่งผ่านไปได้อย่างสบายไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับท้ายเด้งส่งดีด้วยนะฮะลงท้ายปุ๊บมันนุ่มแล้วก็เด้งนะฮะแล้วก็ทำให้หน้าตบลงแทบจะทันทีอันนี้ก็เหมือนกันคือคู่นี้ก็เป็นรองเท้าที่หน้าตบเร็วนะครับพอกับ Apex Beat Swift ซึ่งเป็นรองเท้าพื้นเต็มนะครับคู่นี้พื้นไม่เต็มแต่ว่ามันมีเหมือนผมว่าน่าจะเป็นการออกแบบนะคือโมเมนตัมมันแบบป้าบทำให้หน้ามันตบลงเร็วแล้วตบลงเร็วเนี่ยแล้วทรงมันโค้งมากเช่นกันนะอันนี้ก็ aggressive มากๆนะครับร็อกเกอร์ของเขาคือลึกเข้ามามากๆนะลองดูนะรองเท้าเริ่มเชิดตั้งแต่เกือบกลางเท้าเช่นกันแล้วก็เชิดด้วยมุมที่สูงมากเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้กลิ้งและไหลมากๆนะฟึบผ่านไปได้รวดเร็วมากการถ่ายแรงไปด้านหน้าเนี่ยเร็วมากแล้วมันก็ส่งออกดีด้วยคือถือว่าคู่นี้ออกแบบได้ดีมากนะจริงๆรองเท้าที่คล้ายคู่นี้มีคู่หนึ่งก็คือคือเจ้านี่นะแผ่นออกมาอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็เชิดเหมือนกันแต่คู่นี้แผ่นมันแข็งมากๆนะก็ค่อนข้างต้องใช้ความแข็งแรงเป็นพิเศษนะกับเจ้า Furious Future คู่นี้นะแต่ Puma เนี่ยมีความเป็นมิตรกับเรามากกว่าเยอะการสวมใส่ผิด Puma ด้วยนะครับคือสบายกว้างนะหน้ายาว
แล้วก็สูงนะครับผมไม่เผื่อไซส์เลยคู่นี้ต่างกับรุ่นแรกนะครับ Fast R รุ่นแรกเนี่ยผมต้องเผื่อไซส์ขึ้นไปอีก0.5แต่คู่นี้ไม่ต้องใส่สบายมากๆนะพอดีเป๊ะๆนะไม่ได้ต้องการเพิ่มแล้วผมก็ไม่ต้องลดด้วยนะกำลังพอดีเลยการเกาะเท้าอะไรก็ดีนะครับการเกาะเท้าดีเนี่ยรองเท้าที่เกาะเท้าดีเนี่ยก็ช่วยลดน้ำหนักได้อีกอย่างหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกนะถ้าวิ่งยาวๆแล้วคู่นี้เร่งค่อนข้างมันเช่นกันนะไม่ต่างกับ SC Elite V4 คู่นี้เลยทีเดียวคือกดแล้วพร้อมจะไปได้ทันทีนะฮะไม่มีความอึดอัดแม้แต่น้อยนะต่างกับเซียโร่นิดๆคือเซียโร่เนี่ยถ้ากดแล้วคือแบบเราจะได้ฟีลแฟลตหน่อยๆคือมันไปนะแต่แบบว่ามันดิบกว่าเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะดิบนิดๆนะฮะสำหรับ Zero X ไม่ได้แย่นะแต่ว่าผมเป็นคนรักความสบายแค่นั้นเองนะก็สนุกดีสำหรับคู่นี้วิ่งยาวๆคู่นี้ลองวิ่งไปแล้ว14โลยาวสุดนะก็สบายมากๆไม่รู้สึกว่ารองเท้าหน่วงรองเท้าหนักรองเท้าอะไรแม้แต่ทั้งสิ้นนะก็ยังรู้สึกสบายดีอยู่แล้วก็ไม่ล้าขาไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นรองเท้าที่แปลกจริงนะอันนี้อยากให้ดูตะหากว่าตรงเนี้ยใต้เท้าใต้ฝ่าเท้าตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยนะครับอินโซลล้วนๆเลยนะตรงเนี้ยมีแต่อินโซลนะไม่ได้มีอย่างอื่นรองรับเท้าเลยคือไม่มีโครงแม้แต่โครงพลาสติกหรือโครงเหล็กไม่ใช่โครงคาร์บอนอะไรทั้งสิ้นนะฮะอยู่ใต้เท้าบริเวณเนี้ยก็คือมันจะรู้สึกสบายนะจริงๆแล้วบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่รองรับมันจะสบายหรือเปล่ามันสบายนะคืออุ้งเท้ากลายเป็นว่าอุ้งเท้าตกลงมาได้เต็มที่พออุ้งเท้าตกมาได้เต็มที่เนี่ยมันผ่อนคลายอ่ะมันไม่ถึงกับปวดด้วยแล้วช่วงมันสั้นนะแค่ประมาณเซนเดียวก็เลยไม่รู้สึกอะไรแล้วก็น่าจะรองรับถ้าคนเป็นเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยน่าจะสบายขึ้นเพราะว่ามันไม่มีอะไรไปกดตรงอุ้งเท้าตรงๆนะตรงอุ้งเท้าเนี่ยมันขยับได้แบบนี้เลยนี่โอเคพูดกันยาวมากคอแห้งมากแล้วสำหรับรองเท้าที่ซุปเปอร์ชูที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะที่หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาทำมาแบบนี้ตอนแรกผมก็สงสัยนะตอนนี้หายสงสัยแล้วหลังจากได้ลองวิ่งรองเท้าที่น้ำหนักตัวมากกว่าเพื่อนๆหลายเจ้านะคือมันอาจจะเร่งสู้รองเท้าเบาๆเต็มไม่ได้นะฮะก็คล้ายๆกับสเต็ป3 Pro นั่นแหละคือเร่งสู้รองเท้า Next Percent 2ไม่ได้พวก Vaporfly เนี่ยแต่ในระยะยาวแล้วผมว่ามันถนอมขามากกว่าถนอมหัวใจมากกว่าถนอมร่างกายมากกว่าเพราะอะไรเพราะว่ารองเท้าที่เร่งมันจัดเนี่ยเวลาเร่งเวลาวิ่งแล้วมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราซึ่งไม่ใช่อีลิทมันจะทนไม่ไหวนะครับหัวใจมันจะขึ้นเรื่อยๆมันจะเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องเบาลงความเร็วก็จะต่ำลงพักนะฮะลงมาพักพอหายเหนื่อยแล้วก็เร่งขึ้นได้ใหม่นะครับก็ความเร็วก็จะเป็นรูปภูเขาขึ้นลงหรือรูปคลื่นนั่นเองนะขึ้นลงไปตลอดทางไม่มีความสมูทนะเทียบกับเจ้าพวกรองเท้าที่แบบนี้ซึ่งถนอมขามากกว่าเพราะว่ามันให้ความนิ่งนะในการคงเพสมากกว่าคือเวลาวิ่งแล้วเพสมันจะแบบแค่คลื่นมันจะเตี้ยๆนะฮะหรืออาจจะไม่เป็นคลื่นเลยอาจจะเรียกว่าสมูทกว่านะออกไปเป็นแนวท้องแบนๆนะครับเรียบยาวไปตลอดคือความเร็วเฉลี่ยเราอาจจะได้มากกว่ารองเท้าที่ขึ้นลงซะด้วยซ้ำแล้วร่างกายเราก็จะช้ำน้อยกว่านะแล้วก็เหนื่อยช้ากว่าโดยรวมแล้วเพราะว่าในการวิ่งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วถ้าหัวใจเราขึ้นไปสูงจัดๆเนี่ยยังไงต่อให้พักแล้วพอเรากลับมาวิ่งเร็วใหม่มันก็ขึ้นไปสูงที่เดิมนะมันจะไม่กลับมาเช่นว่าถ้าเราขึ้นไป170แล้วถ้าเราพักแล้วเราอยากวิ่งแค่160เนี่ยมันจะไม่ได้แล้วมันจะขึ้นไปที่170ใหม่ง่ายๆนะครับมันก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะว่าท่านอยากจะวิ่งแบบมันขัดใจแต่ว่าใช้หัวใจเยอะๆหรือว่าอยากวิ่งนิ่งๆยาวๆสบายๆนะกับรองเท้าซุปเปอร์ชูนะครับก็มี2แบบให้เลือกนะฮะแล้วแต่ความชอบการใช้งานของแต่ละบุคคลโอเคครับขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะฮะคนบ้ารองเท้าทั้ง Facebook YouTube Instagram Thread X TikTok แล้วก็ Lemon8 นะครับสวัสดีครับ